สวัสดีค่ะพลอยนะคะในรายการ CEO Talk นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักพลอยมาก่อนเลยนะคะเดี๋ยวพลอยจะแนะนำตัวนะคะพลอยทำเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ Food and Beverage นะคะโดยพลอยมีแฟรนไชส์ที่อยู่ภายใต้ของบริษัทเนี่ย5ตัวนะคะก็คือเป็น Food and Beverage หมดเลยเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะก็ลองดูตามคลิปอื่นๆเลยนะคะเพราะว่าอันนี้คลิปนี้พลอยไม่ได้มาขายของเนาะคือจะมาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนฟังนะคะว่าก่อนที่เราจะทำธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมันมี3อย่างที่พลอยรู้ว่ามันสำคัญมากๆที่อยากจะให้ทุกคนรู้ด้วยนะคะแล้วก็มีหลายคนมาปรึกษาพลอยด้วยนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างต้องคิดอะไรบ้างนะคะก่อนที่จะทำธุรกิจแฟรนไชส์นะคะอันนี้พลอยจะรวบรวมมาให้นะคะใน3ข้อที่ทุกคนต้องคิดก่อนเลยนะคะก่อนที่จะทำธุรกิจแฟรนไชส์นะคะข้อที่1เลยก็คือเรื่อง Product นะคะคือการที่เราจะสามารถทำธุรกิจแฟรนไชส์ได้นั่นแปลว่า Product ของเราเนี่ยจะต้องชนะคนอื่นๆในตลาดนะคะมันมีเยอะมากของอาหารเครื่องดื่มตอนนี้ถ้าพูดถึงคือมันมีเยอะมากในตลาดเราจะทำยังไงให้เราสามารถไปแบ่งส่วนแบ่งในทางตลาดของเขามาได้นะคะโดย Product เนี้ยมันต้องยิ่งกว่า Product ธรรมดาด้วยที่เราจะสามารถทำร้านขายเพื่อของเราอย่างเดียวแต่ทุกคนนึกออกไหมคะว่าเราต้องคิดเพื่อให้ลูกค้าของเราอ่ะขายได้ด้วยนะคะอันนี้มันเลยเป็นเรื่องสำคัญมากที่ทุกคนต้องตีโจทย์เรื่อง Product ให้แตกว่าอาหารของเราเนี่ยจะเป็นอะไรเครื่องดื่มของเราจะเป็นอะไรหรือแฟรนไชส์อื่นๆของเราจะเป็นอะไรที่จะทำให้เราสามารถชนะมีส่วนที่ชนะคู่แข่งต่างๆในตลาดได้นะคะคือทุกคนต้องมองอย่างแรกเลยอย่างเงี้ยเพราะอยากให้ทุกคนคิดง่ายๆว่าสมมุติว่าเรามีของตัวเนี้ยลูกค้ารีเทลอยากจะซื้อเราไหมถ้าเราเป็นลูกค้าเราอยากจะซื้อของชิ้นนี้ไหมเราต้องการกินมันไหมอย่างที่2เลยคือจะมีคนเอาเงินมาลงทุนเพื่อที่จะเอาตัวเนี้ยไปทำเป็นธุรกิจอีกไหมคือมันจะลูกค้าของแฟรนไชส์มันจะมี2แบบนะคะก็คือลูกค้าที่ซื้อเป็นรีเทลแล้วก็ลูกค้าที่เป็นลูกค้าแฟรนไชส์ซีนะคะคือ2ตรงเนี้ยทุกคนต้องตีโจทย์ของโปรดักต์ตัวเนี้ยให้แตกก่อนเลยว่าเขาจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์แบบไหนที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยทั้ง2กลุ่มเนี้ยอยากได้อยากซื้ออยากเอาเงินมาลงทุนนะคะเรื่องนี้ทุกคนต้องคิดให้แตกเลยนะคะเรื่องที่2เลยนะคะก็คือcustomer นะคะเราต้องรู้ก่อนว่าสมมุติเราดู2อย่างเนี้ยเขาจะดูไปพร้อมๆกันนะคะคือการทำธุรกิจตัวเพราะว่าเราต้องมองเป้าหมายเรื่องลูกค้าให้ชัดเจนก่อนนะคะว่าลูกค้าของเราเป็นใครกลุ่มไหนนะคะทั้ง2อย่างเลยลูกค้ารีเทลแล้วก็ลูกค้าแฟรนไชส์ซีด้วยว่าเป็นกลุ่มไหนนะคะเพื่อให้มันรีเลทกันระหว่าง Product กับตัว Customer นะคะว่าให้2ตัวนี้พัฒนาไปพร้อมๆกันเพราะว่าเราไม่ได้คิดแค่ขั้นตอนเดียวเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำอาหารแล้วก็ขายแต่เราจะทำอาหารเพื่อขายลูกค้าของเราด้วยและขายแฟรนไชส์ซีคือคนที่จะเอาเงินมาลงทุนซื้อธุรกิจตัวนี้ไปเปิดแล้วไปขายให้ลูกค้าเขาอีกตรงนี้ทุกคนต้องคิดให้แตกคิดให้รอบคอบนะคะก็คือจะมี2อย่างนี้นะคะมี Product มี Customer นะคะที่ต้องคิดถึงนะคะเรื่องที่3เลยเป็นเรื่องที่ทำให้แฟรนไชส์บริษัทแฟรนไชส์อยู่รอดหรือไม่รอดหรือว่ามีข้อแตกต่างในตลาดอย่างไรคือ System นะคะคือการที่จัดระบบภายในของบริษัทนะคะว่าจะมีการรับของมายังไงส่งของยังไงนะคะทำตัวไหนให้เป็น Trade Secret คือเป็นตัวความลับทางการค้านะคะตัวไหนที่จะรับมายังไงส่งออกยังไงความลับทางการค้าเป็นยังไงบ้างนะคะระบบโลจิสติกทำยังไงนะคะแล้วก็พวกการจัดการภายในของบริษัทเองนะคะพนักงานแต่ละส่วนรู้อะไรตรงไหนยังไงบ้างนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ้าของแฟรนไชส์จะต้องคิดแล้วก็วางระบบไว้แล้วเพราะว่าตัวแฟรนไชส์เนี่ยข้อมูลที่สำคัญก็คือพวกสูตรอะไรต่างๆแล้วก็ระบบตรงนี้นะคะที่เราเป็นเรื่องที่เราต้องเก็บไว้แล้วก็
คิดให้มันขาดตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะทำเลยนะคะว่าตรงเนี้ยเราจะวางระบบไปยังไงนะคะเรื่องนี้เป็น3เรื่องที่พลอยอยากจะให้ทุกคนคิดก่อนนะคะก่อนที่จะทำธุรกิจแฟรนไชส์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนคิด3ตัวเนี้ยให้แตกแล้วมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยทำธุรกิจแฟรนไชส์ได้แบบแน่นอนนะคะค่อยไปศึกษาตัวอื่นรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำธุรกิจแฟรนไชส์ให้สำเร็จนะคะแต่ว่า3ตัวนี้เป็น3ตัวที่สำคัญมากที่ทุกคนจะต้องรู้ต้องทำต้องคิดต้องทำการบ้านมาให้จบให้รู้แล้วว่าเราชนะในตลาดได้แน่ๆนะคะเราจะมีลูกค้ามาซื้อเราแน่ๆนะคะเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าถึงเราทำระบบดีแต่เราไม่ได้วางเรื่องตัว customer แล้วไม่มีลูกค้ามาซื้อของเราก็ทำระบบแฟรนไชส์ไม่สำเร็จนะคะคือมันเป็น3อย่างที่จะต้องไปด้วยกันทุกคนจะต้องคิดว่าใครจะเอาเงินมาให้เราไหมด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะคือเรื่องนี้ทุกคนต้องคิดก่อนนะคะเดี๋ยวในคลิปเนี้ยเขาจะฝากไว้สั้นๆเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะทำเรื่องของแฟรนไชส์ธุรกิจแฟรนไชส์นะคะเดี๋ยวใครมีคำถามอะไรนะคะก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะตอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย